สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาพ่นสีนะครับผมว่าจะพ่นสีซิลเวอร์นะครับให้มันตัดกับสีรถไม่รู้จะสวยหรือเปล่าต้องลองดูครับมาลุยกันเลยดีกว่าครับสีที่ผมจะใช้นะครับผมจะพ่นสีรองพื้นสีดำก่อนครับแล้วก็สีจริงสีซิลเวอร์ครับได้พ่นสีรองพื้นแล้วนะครับรอให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวผมจะลงสีจริงนะครับเรียบร้อยครับสีจริงสีซิลเวอร์โอเคนะครับผมว่าสีกระป๋องง่ายๆดีครับแล้วก็ถูกด้วยจริงๆแล้วผมก็อยากจะพ่นด้วยสีกาเลยครับแต่ขี้เกียจล้างกาครับสีกระป๋องดีกว่าเร็วดีไงถ้าชอบผลงานก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทำคลิปมาให้ดูอีกในคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย